หนูอยู่ไหนเห็นไหมตุ๊กตาเน่าๆเห็นไหมแม่หนูทำไมนอนสมอะไรเล่นไปชนขากล้องไหมชนขากล้องไหมกินหนมได้แล้วกินหนมได้แล้วหายป่วยแล้วสวัสดีสวัสดีสวยๆก่อนสวยเคี้ยวบ้างดิเคี้ยวนี่คือเลยติดคอตายเลยกินแล้วพอแล้วหนูไม่กินข้าวกินขนมเยอะเดี๋ยวไม่กินข้าวทำไงเฉยๆเฉยๆเฉยๆโอเคเอาละหนูมาอัปเดตอาการหนูหายป่วยแล้วนะหนูหายป่วยแล้วนะหนูเล่นได้แล้วนะหนูเล่นได้แล้วนะนี่หนูเล่นได้แล้วนะคะหายป่วยแล้วค่ะ